สวัสดีครับผมจีโน่นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่โครงการ DTAC Accelerate Creator นะครับและสำหรับคนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเข้ามาสู่โครงการนี้นะครับก็จะได้พบกับการทำคอนเทนต์ที่เป็นมืออาชีพแล้วสามารถสร้างรายได้ได้และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เลือกอยู่ทีมผมรับรองครับผมสนุกด้วยกันแน่นอนครับเจอกันฮะ